สวัสดีค่ะ อันนี้เราก็ได้ไปเซเว่นมาแล้วเราก็ได้ไปซื้อน้องมาอร่อยมากเลยนะคะเป็นหมากฝรั่งเทปนะคะนี่มันชื่อว่าอากิโกะบับเบิ้ลโรนะคะเดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลยนะคะซึ่งมันอร่อยมากเลยมันเป็นรสองุ่นและกลิ่นองุ่นด้วยทุกคนคือแบบมันมีอยู่2รสนะคะเป็นรสสตรอเบอรี่และรสองุ่นเราก็แกะทางนี้ได้เลยนะคะเพราะเขามีที่แกะให้เรานี่นะคะพอแกะมามันจะเป็นแบบนี้นะคะซึ่งเขาทำมาดีมากแต่ผงมันจะเลอะตัวน้องนิดหน่อยเนาะพอเราแกะแล้วก็แกะตรงนี้นะคะนี่แล้วก็แกะขึ้นมาเลยแป๊บหนึ่งนะคะขออนุญาตแกะเคมันก็จะเป็นแบบนี้โหด้านในคือแบบมีแต่ผงน้องนะคะด้านนอกก็ไม่เป็นไรนะคะมันหลุดไปแล้วก็ไม่เป็นไรเนาะเพราะว่าพอตอนปิดมันก็เป็นคำของมันเหมือนเดิมนะคะอันนี้เดี๋ยวเราขอทำความสะอาดด้านในน้องก่อนเนาะส่วนหมากฝรั่งเราก็ตั้งไว้นะอันนี้รายการ Get and 9นะแต่ไอแทททูตอนกลางคืนนะคะแทททู9นี่ไง2อันนี้ของ9ใช่ไหมใช่9มี21อันแม่พี่เกดมีกี่อัน35แม่35กับ21อายุพูดยังไม่ทันขาดคเอาก็พี่ลายเต็มตัวเหมือนเก่งลายป้างแล้วเบิดเอาก็ใครลายเยอะกว่าก็เท่กว่าไงเป็นหนองลาว นี่นะคะเราก็ แม่ดูดิ ทำความสะอาดได้แค่นี้แหละค่ะเดี๋ยวเราลองใส่น้ำแล้วก็เขย่าดูเนาะเขย่าซึ่งอันเก่าน้องแกก็กินหมดแล้วนะนี่นะคะพอเราใส่ลงไปเราก็ปิดแล้วก็เขย่าเลยค่ะเช็คอย่าเช็คด้านนอกนะฝุ่นมันล้ำค่ามากเช็คเดี๋ยวให้ดูน้องเกดแอบแตะนะขออภัยด้วยเพราะว่ารอตั้งกลางคืนรอไม่ไหวอะนะเฮ้ยกล้องโดนน้ำอะนี่นะคะต่อไปเราก็เช็ดให้แห้งเลยอันนี้มันหลุดอะทุกคนเนี่ยไม่เป็นไรเราก็แกะไปเลยนะคะเพราะว่ายังไงเราก็ไม่เอาอยู่แล้วไม่อ่านอยู่แล้วด้วยอ่านก็แค่ชื่อนะคะโอ้ my god นี่นะคะเราก็แกะออกนี่นะคะพอเราทำการถูมาแล้วนี่มันก็จะไม่มีอะไรมาแปะแต่แพ็กเกจด้านหน้าเราอย่าให้หลุดนะคะแล้วก็หมักฝรั่งอันนี้นะคะมันคล้ายกับทาโร่โรนั่นแหละค่ะห้ามหยุดเคี้ยวนะถ้าหยุดเคี้ยวมันจะเป็นแบบละลายนี่นะคะขั้นวิธีการกินมันจะมาแบบนี้ใช่ไหมเราก็ดึงออกแล้วมาไว้ตรงกลางแล้วเอาส่วนที่เรากินหมดเลยนะคะกะมาไว้ตรงกลางเสร็จแล้วก็ตัดแท็บเอาเลยอร่อยมากอ่ะอร่อยมากมันแบบ
องุ่นขึ้นตาเลยนะเคี้ยวยังไงองุ่นก็ไม่หลุดอะทุกคน เราจะรู้ว่าหมักฝรั่งมันหมดก็ตอนที่มันเริ่มมีอะไรผงๆอยู่ในปากเรานะคะคลิปต่อไปอยากให้รีวิวอะไรอีกเม้นต์มานะคะบ๊ายบายอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องดาบพิฆาตอสูรช่องของน้องก้าวนั่นเองค่ะแล้วก็ช่องเรื่องชาแนลของโมเกนะคะแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามเกตอันเก้านะคะเกตอันเก้าบ๊ายบาย subscribe กดไลค์กดแชร์